คลิปนี้ก็ทำต่อจากคลิปที่สตรีมมิ่งมาแล้วนะคะคือลูกค้าเนี่ยได้ขับรถมาจากนครสวรรค์ค่ะระยะทางก็ประมาณ400กิโลเมตรนะคะเพื่อมาตัดผมนะคะใจรักจริงๆค่ะรับชมเลยค่ะเดี๋ยวไลฟ์นี้จะนานเกินไปนะคะเดี๋ยวรอติดตามในคลิปนะคะขอบคุณนะคะที่รับชม Thank you for watching my channel See you later